ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ถามตอบกฎหมายข่าวนะครับช่วงคุยสบายสบายตายในเกียงนะฮะวันนี้พบกันกับพี่เดนิวเช่นเคยนะครับครับวันนี้กับทนายดร.เกียงศักดิ์ พิทุสอนศรีนะครับนิดนึงครับช่วงทุกคำถามมีคำตอบพิมพ์มาได้เลยนะครับอยากรู้กฎหมายเรื่องใดพิมพ์มาได้เลยนะทุกคำถามมีคำตอบนะครับสวัสดีครับคุณการุณนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับช่วงนี้จะคุยนะครับช่วงคุยสบายตายในเกียงนะครับก็นะครับนิดนึงนะครับเดี๋ยวคุยให้นะครับเดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนนะครับสวัสดีครับดร.เกียงศักดิ์นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่กดแชร์ให้นะครับขอนิดนึงครับสวัสดีครับคุณธิดาทิพย์นะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่วงคุยสบายตายในเกียงนะสวัสดีครับคุณสรวิทย์ตีนะพลเสนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มนะครับนิดนึงนะครับถ้านั้นก็รบกวนนิดนึงกดไปในเพจทนายเกียงศักดิ์ด้วยนะครับเดือนมีนาจะย้ายไปเพจทนายเกียงศักดิ์นะครับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มนะวันนี้ก็ไปศาลนครนายกแต่เช้านะครับไปเช้านะครับสวัสดีครับได้ครับปรึกษาได้เลยครับพิมพ์มาได้เลยครับพิมพ์มาได้เลยทุกคำถามมีคำตอบนะครับสวัสดีครับคุณจักรินนะฮะเกียรติมหาผลนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มนะครับก็วันนี้ไปทีเดียวนะผมจะไปจังหวัดไหนไปศาลไหนไปทีเดียวก็จะไปหลายที่หลายอย่างนะครับก็จะทำทีเดียวให้คุ้มกับลูกความที่ได้ความเชื่อนะครับให้เราทำคดีแล้วก็จะไปหลายๆเรื่องทำทีเดียวยื่นเรื่องยื่นหมายยื่นบัญชีพยานยื่นหมายเอกสารแล้วก็ยื่นต่างๆคัดเอกสารไปแจ้งความไปลงประจำวันไปสถานที่ไปให้คุ้มกับเงินที่เขาเสียค่าจ้างเรานะครับคุ้มนะสมัยก่อนทำคดีที่ภูเก็ตนะฮะภูเก็ตพังงาก็ขึ้นไปทีก็เช้าไป3 วันเช้าบ่ายเช้านะครับแล้วก็เตรียมคดีเตรียมเรื่องทำงานต่างๆคุ้มประโยชน์เขานะครับเอาใจเขาใส่ใจเรานะครับเราต้องคุ้มประโยชน์ของเขามากที่สุดให้เขาไม่เสียดายเงินนะครับสวัสดีครับคุณแสนนะครับเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดนะครับแล้วเราไปทำคุ้มประโยชน์ให้เขาทำหลายๆเรื่องให้เขานะครับวางแผนไปเลยนะไปศาลไหนสมมติไปศาลไหนก็วางแผนลูกน้องด้วยวางแผนตัวเองด้วยสมมติไปศาลจังหวัดนี้มีตามคำสั่งไหมคัดเอกสารใดบ้างคดีไหนบ้างเอาคดีหลักก่อนคดีที่เราไปก่อนแล้วคดีอื่นบัญชีพยานยื่นยังหมายเรียกยื่นยังแล้วคดีอื่นคัดเอกสารไหมอย่างไรทำอะไรล่วงหน้าเลยนะทำเตรียมคดีไปเลยนะสมมติไปศาลสมุทรปราการเตรียมเอกสารสมุทรปราการมาทุกเรื่องตามสำนวนเขียนลงบุ๊กด้วยหรือไปศาลนครนายกผมก็ไปหลายๆเรื่องทีเดียวนะครับไปคัดไปลูกน้องทั้งออฟฟิศนะครับอยากเกี่ยงงานกันทำนะแล้วก็ตามเอกสารแต่ต้องนัดแนะกันด้วยไม่ใช่ไปกองที่ศาลทีเดียวกัน5-6 คนนะครับไม่ได้นะครับไปเสียเที่ยวนะครับเสียของนะครับทำดีให้คุ้มนะครับกับเงินที่ค่าจ้างนะฮะอย่างที่ผมทำนะผมทำใครแล้วแต่ลูกความผมจ้างผมก็จะทำสุดความสามารถไปทีหลายคดีเลยทีเดียวนะให้คุ้มด้วยเราบอกลูกน้องสอนงานเขาฝึกงานเขาด้วยนะออกไปเขาเปิดเองเขาได้ไปหลายๆที่ได้ทำหลายๆที่คุ้มกับงานนั้นขาดทุนงานรับเหมาเขาเรียกว่ารับเหมาเขาเรียกจ้างทำของทนายความไม่ถือว่าจ้างทำของนะครับคุณอยู่ดีไม่ใช่คุณทำงานคุณต้องทำเผื่อด้วยนะครับสวัสดีครับคุณโกลิโตนะครับต้องเผื่อนิดนึงนะฮะต้องเผื่อนิดนึงทำงานต้องคุ้มแล้วไปทีหลายๆเรื่องแล้วจดเรื่องพรุ่งนี้ผมก็มีประชุมที่สมาคมวิทยุโทรทัศน์สื่อมวลชนไปด้วยนะฮะที่ตรงพหลโยธินนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะเดี๋ยวถามตอบนะพิมพ์มาได้เลยครับพิมพ์มาเลยเดี๋ยวดูให้นะพิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวช่วงทุกคำถามมีคำตอบนะเดี๋ยวพิมพ์ให้พิมพ์มาเลยครับพิมพ์ต้องการพิมพ์อะไรพิมพ์เลยสวัสดีครับคุณสมพงษ์นะสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มนะเดี๋ยวคนเยอะๆก่อนเรียกเพื่อนก่อนนะครับก็วันนี้นะครับก็ไปทำงานนะฮะนครนายกเข้าพื้นที่เข้ามา
ไปถึงแจ้งความก่อนเข้าพื้นที่นะครับก็ไปแจ้งความก่อนแจ้งความลงแล้วเข้าพื้นที่นี้พื้นที่นี่ต่างๆพอเสร็จปุ๊บเอาตำรวจไป2 คนลงประจำวันแล้วก็คัดประจำวันมาแล้วเอาตำรวจท้องที่ไป2 คนด้วยแล้วเราก็มีทีมของเราไปนะครับสวัสดีครับคุณดอนนะครับก็ไปถึงปุ๊บเราก็ไปเตรียมพร้อมเตรียมแล้วเอาทีมงานไปด้วยนะฮะพวกเราไปด้วยตามงานนะเราถึงว่าไปที่ศาลยื่นเอกสารไว้ยื่นเรียงจากความสำคัญให้เป็นนะฮะอ๋อครับเดี๋ยวตอบให้ครับเดี๋ยวตอบให้นะครับคือเดี๋ยวรอนิดนึงนะเดี๋ยวรอนิดนึงช่วงทุกคำถามมีคำตอบนะตอนนี้อยู่สวัสดีครับช่วงนี้อยู่ในช่วงนะครับคุยสบายแต่ในเกียงนะฮะเดี๋ยวตอบให้นะช่วงทุกคำถามมีคำตอบนะช่วงหลังเดี๋ยวตอบให้นะทุกคำถามมีคำตอบแน่นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ครับดีครับดีฮะเดี๋ยวว่างๆไปกันเที่ยวกันนะครับบางคนผมก็ไม่ได้หลอกไปบางคนผมขำๆคดีบางคดีผมขำๆผมก็หลอกน้องๆไปบางคนน้องฟรีแลนซ์ลูกน้องเก่าผมก็หลอกไปนะบางทีก็โกรธเคืองนะไม่เป็นไรผมก็เฉยๆหลอกเล่นบางทีพักพวกกันอะไรกันผมบางทีเห็นเก่งโยสายดำนะเก่งฝึกวิชาผมว่าเอาไปบอกเฮ้ยเอาไปเที่ยวไปเทสหนังแต่เปล่าหรอกมันมีเรื่องกันอยู่นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับพอดีผมก็เอาไปแต่ไม่ได้บอกเขารู้ที่หลัง เห็นเขาเก่งนะคนหนึ่งหน้าสู้ได้10นะฮะผมเลยเอาไปเป็นเพื่อนนะแต่ไม่มีอะไรหรอกฮะแต่เราเอาตำรวจไปอยู่แล้วแต่เราเอาเป็นเพื่อนเอาไปดูงานแต่บางทีไม่แจ้งบางทีผมขำๆบางทีทนายความด้วยกันก็เอาไปโดยไม่บอกไปเที่ยวเขาถามไปไหนดีผมก็หลอกว่าอ๋อไปกิน ไปเลยนะครับ สวัสดีครับคือสุดท้ายแล้วเครื่องมีเครื่องหัวเราะผมว่าขำนะไม่มีอะไรแล้วพวกนี้นะผมเอาไปให้ดูคนเยอะเฉยๆแค่นี้นะครับก็ฝึกวิชาแต่ไม่บอกแต่บางคนก็บอกอย่างน้องบางคนก็บอกแต่บางคนก็แกล้งผมชอบครับมีความสุขครับสนุกคนตลกขำๆนะเอาไปต่างๆก็ไม่บอกเขาขำที่หลังนะดูปฏิกิริยาต่างๆไม่มีอะไรครับบางคนคิดว่านั่นไม่มีไก่กาเราไปเซฟตี้อยู่แล้วทำอะไรไม่มีผมไม่มีเซฟตี้เตรียมมีของครบแจ้งความเอาตำรวจไปด้วยนะทำอะไรต้องไม่เคยประมาทนะชีวิตไม่เคยประมาทไปรถ3 คันนะฮะไม่ประมาทนะทำอะไรต้องเตรียมตัวไปด้วยนะครับไม่มีอยู่ดีไปไก่กานะไปถึงเซ่อซ่าไม่มีครับไม่โดนคดีถ้าเองไม่เอาลงประจำวันไว้ก่อนป้องกันตัวนะครับแล้วลงจำให้พี่ตำรวจเขาด้วยนะครับบางครั้งมันต้องเป็นมวยนะบางครั้งนะฮะต้องรู้ด้วยว่าสิ่งควรทำอย่างไรอย่าให้ใครเดือดร้อนนะครับแค่นั้นเองครับต้องวางแผนทั้งหมดต้องวางแผนนะทำอะไรต้องเผื่อวันหน้าด้วยก็ไปคุยนะครับไปคุยนะสวัสดีคุณสาโรจน์นะครับต้องไม่คุยแต่บางครั้งคุยดีๆนะฮะก็บอกไปเล่าเรื่องเก่าขานนะฮะแต่ก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่อยๆเล่าค่อยๆคุยผมเป็นทนายความที่แปลกนะคดีต่อยอดต่ออะไรผมก็ไม่ค่อยต่อยอดผมก็จะคุยว่าเฮ้ยยอมได้คุยได้จบมันก็หมดตูดสู้กันทั้ง2 ฝั่งหมดตูดทั้ง2 ฝั่งนะครับเสียเงินเสียทองไม่ใช่ผมไม่อยากทำคดีนะแต่ผมก็บอกไว้ล่วงหน้าเพราะคดีผมเยอะอยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่อยากทำนะผมก็ทำแต่ผมนิสัยผมไม่ค่อยฟ้องกลับนะไม่ค่อยแต่น้อยคนบางทีฟ้องแล้วก็มีแต่ว่าไม่ค่อยนั่นผมก็จะบอกนะครับบอกจริงๆก็ไม่อยากจะให้โดนนะฮะบางทีก็นิดนึงนะผมก็หลายชุดนะหลายทีมหลายคนก็จะมาให้ผมทำให้ผมก็จะวางแผนให้แต่ว่าผมก็จะไม่นั่นเขาไม่ต่อเรื่องไม่ได้ต่อคดีให้บางทีฟ้องกลับฟ้องอะไรบางทียังถอยบางทีไม่ค่อยอยากฟ้องเดี๋ยวฟ้องแน่แต่บางครั้งเราต้องตั้งหลักก่อนบางเรื่องบางราวต้องตั้งพื้นให้แน่นก่อนบางทีไม่เข้าใจนะบางทีผมก็คุยเจรจาฝ่ายตรงข้ามนะบางทีผมก็สงสารเขาไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากใครติดคุกนะฮะแต่ถ้าจำเป็นเขาเรียกอาชีพก็ต้องทำนะฮะทำนะบอกแล้วเตือนแล้วไม่เชื่อบางคนคุยนู่นนี่นั่นเก่งแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่เก่งอะไรมากมายนะครับผมก็พอประมาณพอมีวิชาอยู่บ้างนะครับพอเขียนน้ำลาเขียนหนังสือได้แค่นี้นะครับแต่ก็ไม่ได้รังแกใครนะแต่เขาบอกไว้แต่ไม่บอกทางหนีทีไล่ก็ไม่ได้ช่วยใครแต่บอกไว้ว่านี้นะอันตรายนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่อยากจะทำรังแกใครแต่สุดท้ายปลายทางคุณไม่เชื่อเดี๋ยวคุณก็จะถูกติดคุกกันหมดบางคนนะฮะก็เสียดายนะแต่เราไม่อยากทำผมค่อยๆล้อมกรอบค่อยๆล้อมไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับคุณมหาลัยพรมแดนครับอย่างไรถือว่าเป็นการแจ้งความเพื่อไว้เป็นหลักฐานนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไปร้องทุกข์นะครับร้องทุกข์ตามมาตรา2นะฮะมาตรา2เลข4นะเดี๋ยวคุยถามตอบกฎหมายข่าวเดี๋ยวให้มานะเดี๋ยวถามตอบกฎหมายข่าวนี่ก่อนแล้วค่อยนะครับ
พิมพ์มาได้เลยอยากพิมพ์อะไรพิมพ์มาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวนิดนึงพี่เดนิวนะครับเดี๋ยวคุยสบายตายตะเกียงไว้ที่หลังนะครับแก๊งอันตพาลงานบวชนอนคุกศาลชี้ไม่เคารพกฎหมายวืดประกันหัวโจกเอกฝ่ายล่ำให้เจอ7 ข้อหาตำรวจจ่ออนุมัติออกหมายจับเพิ่มอีก3 คนแก๊งโจเถื่อนออกคอตกศาลไม่ให้ประกันชี้พฤติกรรมไม่เคารพกฎหมายไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายศาลไม่ให้แล้วครับภัยสังคมศาลจะบอกนี้เลยนะครับส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษธนบุรีคดีสะเทือนขวัญอย่างนี้นะฮะส่วนหัวโจกเอกฝ่ายโดนอ่วม7 ข้อหาเพิ่มคดีอนาจารเด็กนักเรียนหญิงส่วนพักพวกเจอ6 ข้อหาแถมต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งค่าสอบใหม่ข้าวของนะครับทายาททุกคนถ้าเป็นเด็กเยาวชนผู้ปกครองเสียตังค์นะครับโดนฟ้องนะเสียตังค์นะฮะ กฎหมายให้นะฮะให้สิทธิ์ฟ้องทายาทนะฟ้องผู้ปกครองนะครับอย่าดูนิดนึงนะครับผมอ่านแล้วหลายวันนะฮะวันนี้ผมขอข้ามมาแล้วกันนะครับประกันตัวไม่ให้ทำไงอุทธรณ์คำสั่งตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ระหว่างฝากขังยังสอบไม่เสร็จนะฮะต้องรอสักพักหนึ่งสักพักศาลก็จะให้ประกันนะครับศาลไม่ได้ใจร้ายศาลจะให้ประกันแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่วนใหญ่ตำรวจคัดค้านเกรงว่าจะหลบหนีแล้วคดีดังคดีนั้นมาศาลก็จะขอดูก่อนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ให้ประกันนะครับต้องรอสักพักถ้าไม่ให้ประกันก็รอสักพักฝากขังสักพักถึงเวลานัดพร้อมแล้วไปเสร็จแล้วศาลจะให้ประกันตอนช่วงนั้นนะครับตอนนี้สำนวนเลอะฮะอย่าไปเชื่อใครนะประกันยังไงก็ยากช่วงนี้ประกันยากถ้าประกันไม่ได้อุทธรณ์สั่งศาลไม่ให้ต้องหยุดก่อนเดี๋ยวสำนวนช้ำรอสักพักรอ12 ฝากรอสักพักนัดนั้นศาลค่อยถามรับหรือปฏิเสธถ้าปฏิเสธมาเดี๋ยวศาลก็จะให้ประกันที่หลังถ้ายื่นไม่ได้ให้อุทธรณ์คำสั่งนะส่วนใหญ่ก็ศาลก็จะให้นะฮะว่าเกรงไม่หลบหนีเพิ่มหลักทรัพย์แค่นั้นเองนะครับค่อยว่ากันในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่เดนิวนิดนึงนะครับจับพลทหารขโมย M16 เมายานรกเหิมจี้รถหนีไม่รอดไล่ล่าระทึกตะคุบทหารเกณฑ์เมายาบ้าขโมยของหนีไม่รอดตำรวจภูธรภาค 7นี้เก่งนะฮะได้ยินชื่อศรีศักดิ์มานานแล้วภาค 7นี้เก่งนะครับรวมกับตำรวจสน.ทุ่งคุและสพ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการจับกุมนายบรรกรชัยวัฒน์เพชรมงคลทหารเกณฑ์เมายาบ้าขโมยปืน M16 จี้ชิงรถเก๋งหลบหนีพร้อมแฟนสาวแต่ไปไม่รอดถูกจับกุมตัวได้ในที่สุดส่วนใหญ่รอดยากนะรอดยากนะครับแล้วก็จะโดนข้อหาเพิ่มด้วยนะฮะโดนข้อหาเสพยาก็ต้องขยายผลว่าเอายาที่ไหนมาอย่างไรใครคนขายให้นะก็ต้องดูนะฮะแฟนสาวมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรถ้าแฟนสาวมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจแฟนสาวโดนด้วยแบ่งหน้าที่กันทำต้องดูด้วยรู้เห็นไหมเรื่องเอาปืนถ้าไม่รู้เห็นไปด้วยกันไหมมีเสพยาด้วยกันหรือเปล่าแล้วไปรู้ด้วยไหมถ้าให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือหรือแบ่งหน้าที่กันทำเป็นตัวการร่วมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา83หรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมตอบไม่ได้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูให้นะครับดูให้ทุกคำถามมีคำตอบเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนเดี๋ยวผมดูให้นะเดี๋ยวผมนะครับถามต่อกฎหมายข่าวก่อนนะครับคุมค้นบ้านตำรวจสน.บางขุนเทียนคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาลุมทำร้ายบ้านและนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ไปตรวจค้นบ้านพักโดยทั้งหมดถูกดำเนินคดีรวม6 ข้อหาส่วนนายวันลบนุชแฝงหรือเอกฝ่ายนะครับภาพเล็กหัวหน้าถูกแจ้งข้อหาอนาจารนักเรียนหญิงเพิ่มอีกกระทงโอ้ออกมาทียาวนะฮะหลายปีนะฮะหลายปีนะสวัสดีครับคุณมนรัตน์นะครับพี่มนรัตน์ครับผมเรียนด้วยความเคารพนะฮะอย่างนี้นะฮะอย่าหัวร้อน2ทำอะไรมีสติคิดก่อนกฎหมายนะฮะสำคัญที่สุดทำอะไรที่ง่ายๆเลยนะฮะผิดศีลธรรมอันดีคิดง่ายๆนะครับคุณนิติสวัสดีครับดูว่าเอาใจเขาใส่ใจเรานะครับว่าทำอะไรดูผิดทำนองคอนทำขัดแต่ศีลธรรมอันดีดูแล้วไปรบกวนสิทธิ์เขาง่ายๆฮะโทษหนักนะครับแต่อย่าทำนะฮะอย่าทำ
บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะครับ ไม่ได้นะครับ อย่าทำนะปฏิบัติอย่างนี้รอดยากนะครับรอดยากนะครับอยู่ในคุกเนี่ยถ้าอยู่ในคุกพวกอนาจารหญิงหรือทำผู้หญิงในส่วนใหญ่แล้วจะโดนนะฮะจะโดนหนักนะฮะหนักรับน้องหนักนะในนั้นนะฮะเขาไม่ชอบการกระทำที่รังแกผู้หญิงนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ดูนิดนึงนะฮะครับผมก็ไม่ซ้ำเติมนะฮะขอให้โชคดีนะครับบิ๊กตู่ไม่ร่วมดีเบตลั่นเสียเวลาเถียงกันไปไร้สาระมติตั้งบิ๊กป้อมนั่งประธานคัดสวบิ๊กป้อมนั่งประธานกรรมการคัดสรรสวยึดหลักการคัดเลือกนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับผู้ที่ได้สวนะครับพิธีบวงสรวงพลโทศักดาศิรรัตน์เจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกทำพิธีบวงสรวงกองมโหระทึกลำดับพิธีตามที่เจ้าหน้าที่พราหมณ์กำหนดที่โรงเรียนทหารสัพพสาวุธเขตดุสิตนะครับไม่มีตอบกฎหมายผมไม่เดี๋ยวดูกฎหมายให้นะครับโบยังช้ำรักหนักไม่รู้จะผ่านไปได้ยังไงป๊อปบอปองกูนักร้องครบซ้อนสภาพจิตใจแย่ต้นสังกัดสั่งเลื่อนเพื่อนให้กำลังใจป๊อปครบซ้อนเลื่อนปล่อย MV นะครับก็ปล่อย MV ตอนนี้ก็เหนื่อยนะครับนิดนึงนะครับก็ต้องดูนะฮะสักระยะเวลาหนึ่งนะครับผมไม่ทำพูดแล้วหลายครั้งนะผมไม่พูดดีกว่านะในข้อกฎหมายค่อยพูดถ้าไม่ข้อกฎหมายผมไม่พูดดีกว่านะสนช.ถอนร่างพรบข้าวนะครับไล่จี้ปิดสภายุติพิจารณากฎหมายทั้งหมดประกาศเลื่อนพิจารณาร่างพรบข้าวไร้กำหนดกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกสช.ใส่เกียร์ถอยนะครับก็ให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้ดำเนินการนะครับชงบอร์ดใหญ่ขึ้นค่าแรง 2-10 บาทเดินหน้าต่อขึ้นค่าแรงอนุกรรมการค่าจ้างชงบอร์ดใหญ่ขึ้น 2-10 บาทชี้แรงงานจะได้ไม่กระจุกอยู่เฉพาะจังหวัดที่ขึ้นไม่งั้นเศรษฐกิจไม่เดินเน็บทุกปีในจ้างค้านขึ้นค่าแรงประจำขณะที่ผู้นำแรงงานนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะก็ต้องฟังเขาดูนะฮะเขามีเหตุผลอย่างไรให้ไม่ให้อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องฟังเขานะฮะเอาเขาหลักการเขามาพิจารณาด้วยนะครับพี่เดนิวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูให้นะฮะอันไหนที่เป็นการเมืองผมไม่ดูให้นะครับเลิกกลหาจับหวังส่วนแบ่งยกเลิกเงินรางวัลจับทำผิดกฎหมายจราจรถูกต้องครับเห็นด้วยนะครับร่างระเบียบใหม่ให้ค่าตอบแทนโอ้ก็ไม่แตกต่างกันนะครับไม่แตกต่างกันส่วนแบ่งกับค่าตอบแทนนะครับจบข่าวนะครับเหตุด่วนแจ้งปุ๊บเรื่องถึงโรงพักปั๊บแอปใหม่จราจรแก้รถติดทันใจนะครับก็ว่ากันไปนะเร่งแก้กฎหมายคืนชีพอาคารร้างนะครับก็ต้องดูนะฮะยังไม่เห็นนะก็ต้องดูว่ากฎหมายอย่างไรนะครับเมาไม่ขับจี้เมาหาเรื่องต้องเพิ่มโทษนะครับมันเพิ่มโทษอยู่แล้วนะครับถ้าหาเรื่องหาอะไรมันเพิ่มโทษอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องดูเพิ่มโทษอย่างไรนะก็ต้องดูข้อกฎหมายนะฮะเดี๋ยวต้องดูเห็นด้วยนะอะไรที่ดูกฎหมายอ่อนก็เรามาช่วยกันนะให้ทำไงบังคับใช้กฎหมายให้แรงขึ้นนะครับแต่ก็ต้องดูให้ประชาชนอย่าเดือดร้อนมากนะครับพีเดนิวหน้า13นะฮะรับคดียากชิงรถขนเงินกล้องเสียโอ้โหนะครับแต่จริงๆเราก็ไม่รู้นะบางทีอาจจะก็ต้องเช็คเวลานี้เคลื่อนเวลาตรงนั้นเวลาเท่าไหร่ต่อส่วนใหญ่ขยายนะครับก็บางทีอาจจะกล้องเสียไปจับขาหลอกหรือเปล่าเราก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วอาจจะดูยากจริงๆเขาหาทางอยู่นะครับหาทางจับอยู่คนในครับส่วนใหญ่แล้วนะต้องดูว่าเขารู้ได้อย่างไรช่องทางอาจจะคนนอกก็ได้คนในก็ได้เดี๋ยวตำรวจเขาจะรู้พี่ตำรวจเก่งนะไม่ต้องกลัวนะคุก7 ปีในอำเภอสวมทะเบียนต่างด้าวนะครับก็นะครับถ้าทำจริงนะก็จะโดนนะฮะรวม7 ปีนะฮะแล้วก็สวมทะเบียนนะต่างด้าวผมว่า7 ปีน้อยไปนะต้องเพิ่มโทษดูว่าแต่ข้อกฎหมายเขาให้มาเท่านี้นะฮะก็ต้องว่ากันเรียงกระทงความผิดต่างกรรมต่างวาระนะครับถ้าไม่พอใจก็อุทธรณ์เอาแค่นั้นเองนะครับเดนิวนะฮะนิดนึงนะฮะพี่เดนิวหน้า11นะครับ Facebook หลอกตุนสาวขายเซ็กโฟนนะครับก็ขายเซ็กโฟนส่งคลิป
ลับนะฮะ Facebook หลอกตุนสาวนะ Facebook ไม่หลอกแล้วครับคนที่เล่น Facebook มากกว่าที่หลอกนะที่ Facebook ไม่เคยหลอกใครนะครับจะพอ Facebook เป็นสิ่งที่สาธารณะนะครับแต่คนที่ Facebook นี่น่าจะเป็นคนที่เล่น Facebook นะครับหลอกก็คือช่อโกงแต่โดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับก็ดูเกี่ยวกับเรื่องประเวณีนะค้ามนุษย์หรือเปล่าต้องดูนะฮะสำเร็จความใคร่นะผิดนะฮะผิดส่งพรบนะพรบคอมพิวเตอร์นะฮะโดนนะฮะเราต้องว่ากันไปนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับหนึ่งพีเดนิวหน้า6นะฮะเปิดสูตรลับกาแฟคั่วมือลุงปาละ SME ดีแบงค์ชุบธุรกิจเติบโตนะครับก็ดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวถามต่อกฎหมายข่าวให้นะครับพีเดนิวถามต่อกฎหมายข่าวก็จบลงแล้วนะเหลือคุยสบายใต้ในเคียงเพิ่มนะฮะแล้วก็ช่วงทุกคำถามมีคำตอบนะครับเดี๋ยวผมนะครับนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนดูให้นะว่าถามว่าไงนะยังไม่ดูคำถามนะช่วงทุกคำถามมีคำตอบนะเพราะแฟนเป็นเสาหลักครอบครัวค่ะลูกได้6 เดือนเป็นโรคไตทำไงดีคะอยากได้คำแนะนำฟังทุกวันได้ความรู้ตลอดจุบขอบคุณมากครับขอบคุณคุณดอนนะครับสวัสดีค่ะอย่างไรจะถือได้ว่าเป็นไอ้ตรงนี้คำถามนี้ผมยังงงอยู่เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะว่าเขาถามว่าไงเพราะแฟนเป็นเสาหลักแล้วก่อนที่เสาหลักเป็นอะไรครับเดี๋ยวผมดูนี้ดูให้เลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอคำปรึกษาหน่อยนะครับดายินดีครับขอปรึกษาดร.เกียงศักดิ์นะครับไม่ใช่หน่อยนะครับหน่อยเป็นแฟนเพื่อนเก่าผมนะครับคดีร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะมูลค่า 3,060 บาทเรื่องเกิดปี2552เพิ่งโดนจับโดยใจน่าโดนจับนะฮะเพราะไม่เคยได้รับหมายเรียกไม่รับหมายเรียกนะฮะไม่จำเป็นต้องมีหมายเรียกก็เขาจะมีหมายจับไปเลยนะถ้าศาลนั่นได้ถ้าตำรวจเห็นว่าออกหมายจับได้ออกเลยนะไม่จำเป็นต้องหมายเรียก1หมายเรียก2นะออกหมาย3ไม่มาไม่ใช่ถ้าดูแล้วเห็นว่าดูแล้วชัดเจนก็ออกหมายจับไปเลยนะฮะอยากรู้ว่าโอกาสรอลงอาญาไหมคะก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับอยู่ที่ของศาลนะครับว่ารับสารภาพเคยมีกระทำผิดใดๆมาก่อนไหมนะเสาหลักลูกได้6 เดือนเป็นโรคไตก็ต้องดูทำคำร้องคำให้การรับสารภาพทำคำร้องขอลดขอโทษขอรอลงอาญาแล้วก็ต้องดูว่านะครับว่าเคยติดคุกมาก่อนไหมเคยมีกระทำผิดใดๆมาก่อนไหมนะครับถ้าไม่เคยทำผิดมาก่อนไม่เคยติดคุกมาก่อนก็ศาลยังไม่รู้ว่าจะรอหรือไม่ดุลพินิจครับโทษไม่เกิน5 ปีนะครับแล้วก็ดูจำนวนเงินไม่ได้ว่าจำนวนเงินเท่านี้อันนี้ไม่ได้ดูว่าทำอุกอาจไหมอย่างไรนะครับเช่นลักทรัพย์ที่ไหนลักทรัพย์กลางคืนไหมหรือลักทรัพย์กลางวันแล้วลักทรัพย์โดยการทำให้เครื่องเสียทรัพย์ไหมหรือทำอย่างไรเราต้องดูตรงนี้อีกทีดูปัจจัยหลักด้วยว่าเป็นภัยสังคมไหมหรือทำแล้วมีสำนึกแค่ไหนนะครับวางตังค์มาถูกแล้วบางทีวางตังค์มาทำผลร้ายยังศาลยังไม่รอก็มีนะฮะถ้าไม่รอก็อุทธรณ์คำสั่งส่วนใหญ่ศาลจะรอลงอาญานะฮะทำคำให้การว่าเป็นโรคไตใครเป็นโรคไตแล้วมีลูกต่างๆก็เอาใบสูติบัตรลูกไปด้วยนะครับก็เขียนคำให้การไปคำร้องลดโทษขอลดขอรอก็ศาลจะรอนะบางทีส่วนใหญ่แล้วนะต้องทำดูนะขอบคุณมากครับนะครับยินดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหมาลายผมแดงนะอย่างไรจะถือว่าเป็นการร้องทุกข์อย่างไรจะถือว่าเป็นการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานร้องทุกข์นะฮะร้องทุกข์ตามประมวลกฎหมายมาตรา2 วงเล็บ 4เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยวิอาญานะฮะเปิดให้ดูนะครับคุยภาษาพูดไม่ถนัดก็คุยภาษากฎหมายเลยนะครับวิอาญามาตรา2นะครับผมดูให้เลยนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะดูให้เลยนะมีประมวลเปิดเลยนะครับเราต้องนิดนึงนะฮะบทที่2นะฮะการร้องทุกข์มาตรา2 วงเล็บ 4นะครับวงเล็บ 7นะครับวงเล็บ 4ผู้เสียหายนะถึงบุคคลได้รับความเสียหายจากความผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมถึงอำนาจจากการแทนมาตรา456นะครับก็ร้องทุกข์
ถึงการที่ผู้ต้องหาได้กล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติแห่งประมวลกฎหมายนี้มีผู้ทำผิดเกิดขึ้นจะรู้ตัวผู้ทำผิดหรือไม่ก็ตามซึ่งกระทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ต้องหาและการกล่าวเช่นนั้นได้กล่าวโดยเจตนาจะให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษ ครับนะครับร้องทุกข์นะฮะแต่ถ้าแจ้งความไม่เป็นหลักฐานเช่นเราก็ไปแจ้งความบอกตำรวจไว้แจ้งความเป็นหลักฐานเช่นของหายแจ้งความเป็นหลักฐานเพื่อเอาตรงนั้นมาหรือแจ้งความว่าไม่ต้องเอาผิด เช่นผมแจ้งความว่าผมจะเข้าไปพื้นที่เนี้ยเข้าไปเรื่องเกี่ยวกับคดีผมก็แจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะหรือผมแจ้งความจะไปตัดกุญแจผมก็แจ้งความไว้เป็นหลักฐานแต่แจ้งความเพื่อดำเนินคดีก็แจ้งความบอกว่าได้มีดำเนินคดีไว้มีคนบุกรุกข้าพเจ้าต้องการดำเนินคดีถึงที่สุดใช้ดำเนินคดีตามว่ามีคนมาบุกรุกแล้วทำให้เสียทรัพย์ไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีแต่ถ้าแจ้งความไว้ไม่ว่าประสงค์จะดำเนินคดีต้องการแจ้งความไว้เฉยเพื่อให้เป็นหลักฐานว่าบุกรุกหรือทำให้เสียทรัพย์แต่ไม่ต้องการดำเนินคดีแต่ต้องการเป็นหลักฐานไว้เฉยๆได้ส่วนใหญ่ก็แจ้งใน2แบบนะครับแค่นั้นเองนะครับหลักๆนะครับเป็นเอาภาษากฎหมายแล้วหลักพูดแล้วภาษาพูดเลยนะครับโอเคนะถามตอบกฎหมายข่าวได้นะคุยไม่ได้นะวิธีปฏิบัติหมายถึงสมมุติของผมหายผมก็ไปแจ้งความเลยสมมุติหายไม่รู้ใครขโมยไปผมก็ไปแจ้งความที่สน.ว่าแจ้งความไว้ผมสงสัยคนเนี้ยนายคนเนี้ยผมต้องการดำเนินคดีแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าผมขอแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับคนเนี้ยเพราะมันหายไปพร้อมตัวมันหายไปด้วยผมก็ต้องให้หมายเรียกมาเพื่อมาสอบว่าสงสัยได้ของหายหลักทรัพย์แล้วมันหายไปออกไปพร้อมเงินผมพร้อมทองผมได้แต่และอีกอย่างหนึ่งคือวิธีปฏิบัติแจ้งความเป็นหลักฐานนี่ผมต้องการแจ้งความผมต้องดำเนินคดีต้องการแจ้งไว้เป็นหลักฐานก่อนไว้อีกสักระยะเวลาหนึ่งถ้าได้ชื่อได้อะไรมาดูวงจรปิดได้จะไม่ค่อยแจ้งความเพิ่มเติมนะครับวิธีปฏิบัตินะหรืออย่างเงี้ยผมจะไปเข้าพื้นที่อย่างวันนี้ผมจะเข้าพื้นที่ผมก็ไปแจ้งความว่าผมจะเข้าพื้นที่ไปเพื่อชี้แจงทรัพย์สินเพื่อไปเรื่องเกี่ยวมรดกผมก็ไปเรื่องยื่นแจ้งความไปผมก็ไปแจ้งความไปเพื่อเป็นหลักฐานเอาไปต่างๆเผื่อผมโดนข้อหาบุกรุกผมก็ไม่โดนบุกรุกเพราะผมแจ้งความไว้แล้วเพื่อผมจะเข้าพื้นที่เอาตำรวจไปด้วย2 คนนี่แจ้งความเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งความเพื่อดำเนินคดีว่าแจ้งความเพื่ออะไรเพื่อว่าถ้าเขาไม่ออกจากพื้นที่ผมก็จะแจ้งความให้ไว้เพื่อดำเนินคดีเพื่อฟ้องคดีต่อระหว่างศาลก็วิ่งไปแล้วก็ฟ้องไปเพื่อดำเนินคดีถ้าเขาไม่ออกจากพื้นที่เขาจะโดนบุกรุกนะครับนี่คือแจ้งความดำเนินคดีนะแค่นี้นะครับหลักๆนะครับถามต่อได้นะครับขอบคุณมากครับยินดีนะฮะภาคปฏิบัติได้ฮะถ้าสงสัยภาคปฏิบัติก็พิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวตอบให้นะครับก็นิดนึงนะครับอย่างเช่นคนมาบุกรุกที่เราขับรถไปเห็นที่เราเห็นมีคนมาปลุกเฮ้ยมาลงปลุกเราก็ไปแจ้งความว่าขอดำเนินคดีคนบุกรุกนะครับแค่นี้เองครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าเรามีถูกทำร้ายถูกของพังไม่แน่ใจว่าใครทุบพังขอแจ้งความเป็นหลักฐานก่อนเดี๋ยวค่อยสืบทราบว่าใครแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมว่ารู้แล้วไอ้คนนี้มีคนบอกแล้วก็พยายามมาสืบว่าไอ้คนนี้มันทำร้ายมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วมีวงจรปิดชัดเจนว่ามันคนกำลังทุบนะครับแค่นี้เองฮะหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับเอาหลักง่ายๆนะแล้วก็ถามต่อนะฮะถ้าข้อหารอลงอาญาหรือไม่มันอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลว่าจะรอหรือไม่รออย่างไรดูเป็นภัยสังคมไหมไม่ใช่โทษรอไม่เกิน5 ปีอย่างเดียวไม่เคยกระทำผิดใดๆมาก่อนไม่เคยติดคุกมาก่อนนะฮะไม่เคยนั่นมาก่อนโอกาสรอได้จริงแต่ศาลดุลยพินิจว่าศาลเห็นว่าเป็นภัยสังคมดูแล้วคนจะเอาเยี่ยงอย่างศาลก็ไม่รอลงอาญาถึงโทษจะต่ำกว่า5 ปีก็ตามศาลก็ไม่รอนะฮะแล้วแต่ดุลยพินิจของศาลบางคดีศาลก็รอมันไม่แน่นอนนะส่วนใหญ่แล้วแต่ละที่ไม่เหมือนกันศาลที่หนึ่งรออีกที่หนึ่งไม่รอเขาถึงใช้คำว่าดุลยพินิจนะครับแค่นั้นเองนะครับหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องดูภาคปฏิบัติแค่นี้นะครับ
ก็อยากจะฝากไว้นะฮะก็ถามตอบกฎหมายข่าวก็จบลงแล้วนะฮะแล้วคุยสบายตายเขียนก็จบลงแล้วช่วงทุกคำถามมีคำตอบก็พิมพ์มาได้เลยนะครับพิมพ์มาได้เลยนะก็ยินดีนะฮะนะครับวันนี้นี่คุณนิติรัตน์นะฮะนี่ทำนะอย่างบางวันนะฮะบางวันมีคนมานะฮะคดีความโดนคดีฟ้องคดีแพ่งไม่เป็นคดีอาญานะสมมุติคดียึดรถแล้วฟ้องเรียกค่ารถจับไม่ได้รถหายเขาก็ไฟแนนซ์ฟ้องบริษัทจำเลยที่1นะครับสวัสดีครับพี่วิโรจน์สวัสดีครับฟ้องบริษัทจำเลยที่1แล้วฟ้อง2กรรมการฟ้องเสร็จปุ๊บถึงวันนัดไม่ได้สู้คดีสุดท้ายแล้วมีคำพิพากษาแล้วทนายความทำไงทนายความต้องทำคำร้องถ้าโดยที่เขาไม่มีเจตนาไม่รู้เพิ่งมาเห็นสำเนาเห็นคำฟ้องก็ทำคำให้ร้องขอพิจารณาคดีใหม่ศาลก็จะนัดไต่สวนหมายไปให้ตัวโจทก์พอเสร็จปุ๊บแล้วทำการไต่สวนว่าพนักงานเห็นนี่เราคำฟ้องนี้ไม่ได้รับตอนหลังเพราะตัวเองป่วยเตรียมหลักฐานคือใบแพทย์แล้วก็ไต่สวนคนอยู่ถือมอบอำนาจว่าตัวเองป่วยอยู่ตัวเองป่วยวันนั้นแล้วก็ป่วยวันที่จะไปไต่ก็ป่วยได้เขามอบอำนาจให้กับบริษัทไปแล้วกรรมการมอบอำนาจให้กับคนตัวแทนบริษัทได้ไปเพื่อไปเบิกความว่าได้เห็นเอกสารอย่างนี้กองนี้ไม่เห็นที่หลังคนมาให้ทีหลังพอคนมาให้ทีหลังปุ๊บสุดท้ายแล้วก็สามารถดูศาลจะมองว่าเอ้ยไม่มีเจตนาไปมีเวลาศาลมองว่าเฮ้ยขอพิจารณาคดีใหม่ต่างได้โอกาสคดีก็ชนะหรือไม่ชนะก็สามารถเคลียร์ได้ผ่อนต่อได้ทำอะไรได้เพื่อขอขึ้นมาคดีกลับขึ้นมาพอศาลมองเห็นว่าคดีขอพิจารณาคดีใหม่กลับขึ้นมาได้ก็ศาลไต่สวนให้แล้วปุ๊บก็เรียกโจทก์มาสืบคดียื่นคำให้การเราก็ยื่นคำให้การไปศาลกำหนดยื่นให้การภายกี่วันพอเราศาลกำหนดแล้วเราก็ยื่นคำให้การไปพอยื่นคำให้การไปปุ๊บถ้าเลยเวลาต้องทำคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การมองเป็น2ประเด็นหนึ่งถ้าวันนัดพิจารณามีหมายเรียกวันนัดพิจารณาเราไม่ยื่นคำให้การภายกำหนดเราก็สามารถยื่นในวันนัดพิจารณาแต่ต้องทำคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การและคำให้การมาทีเดียวพร้อมกันบางคนเสี่ยงมาถึงมาขอขยายเลยวันนั้นเสี่ยงผมทำขออนุญาตและทำคำให้การมาเลยทีเดียวสู้ทุกประเด็นมายื่นศาลก็บอกอ้าวเลยวันแล้วนะผมบอกผมทำคำร้องขออนุญาตมาศาลก็จะไต่สวนฝ่ายตรงข้ามก็จะค้านผมก็บอกถ้าค้านมันจะนานขึ้นผมก็ไม่ได้เอาความเป็นรุ่นพี่เป็นรังแกรุ่นน้องผมก็บอกน้องเขาว่าน้องถ้าน้องค้านเป็น6 ศาลนะไม่ใช่3 ศาลเดี๋ยวนี้2 ศาลแล้วนะฎีกาเขาต้องขออนุญาตยื่นยากขึ้นนะครับชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วก็ถ้าคุณค้านขออนุญาตยื่นคำให้การค้านไต่สวนครับถ้าไม่ให้อุทธรณ์2 ศาล4 ศาลถ้าให้ก็แป๊บเดียวไม่นานแต่ก็ต้องมีเหตุไม่ใช่ค้านแต่พืชเด็กรุ่นน้องใหม่ผมก็บอกเฮ้ยน้องค้านยังไงศาลก็ให้ถามทำไมถึงให้ผมไม่ได้เอาความรุ่นพี่เป็นไปแกล้งเขาผมบอกว่าน้องขอโทษนะศาลท่านด้วยความเคารพผมก็พูดต่อหน้าศาลว่าท่านอย่าค้านเลยเพราะยังไงถ้าค้านไปยังไงศาลก็ให้เพราะอะไรก็บ้านมันไฟไหม้จริงมันยื่นเอกสารจริงนะสวัสดีครับคุณจิตติชัยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะวันนี้น้องโด่งนะโทษทีอ่อนนุชสบายดีนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฮะ3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มนะครับก็ต้องขออนุญาตนะต่างๆก็บ้านไฟไหม้ยังไงไต่สวนศาลก็ให้เพราะเขามันไม่รู้ว่าหมายความฟ้องไปสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ขานผมก็สอนงานนิดนึงคือต้องการบอกน้องอย่าค้านเลยเขาทำงานมาสักพักแต่คงยังมึนๆงงๆอย่าไปค้านตะพึดทนายรุ่นเก่าบางคนรุ่นเก่าก็ดีนะรุ่นเก่าบางคนก็ค้านผมไม่เห็นด้วยกับการค้านเรามาสู้ความยุติธรรมมันเกิดอย่าไปค้านตะพึดมั่วตัวไม่เอาเสียเวลาผมไม่เคยค้านเลยนอกจากคนนั้นมันค้านผมก็ค้านคืนแค่เนี่ยหาวิธีให้เจ็บปวดเคยมีคดีบางคดีนะค้านผมตะพึดเลยตอนหลังคดีอาญาต้องสืบต่อหน้าจำเลยไอ้นั้นจำเลยเป็นนักธุรกิจ
มาขอผมเลยนะคุยกับจำเลยนะอย่างดีเลยขออนุญาตนะน้องเอาความรุ่นพี่มาข่มรุ่นน้องผมก็เอาคืนผมก็มีผมบอกอ๋อเดี๋ยวรอให้ท่านมาก่อนผมไปคุยกับลูกความมันอย่างดีได้แน่นอนน้องเขาพอสุดท้ายศาลมาถามผมว่าให้ค้านไหมผมไม่ให้ผมไม่ให้สืบรับหลัง หลังชุนผมใหญ่แล้วผมก็ถามกลับว่าผมค้านแค่ทีเดียวเองทีคุณค้านผมจะพึ่งค้านทุกเรื่องผมค้านแค่ทีเดียวไม่สืบรับหลังแค่เนี้ยทนไม่ได้ผมไม่สนแล้วครับรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ถ้าทำตัวไม่มีมารยาทกับผมไม่สนอ่ะดีผมยกมือไหว้ไม่ดีผมก็ไม่ไหว้เหมือนกันเพราะถือว่าทุกคนมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับในเมื่อคุณไม่เห็นคนอื่นเขามีเกียรติคุณไม่เห็นคุณไร้ค่าคุณตัวคุณเองก็ไร้ค่าคุณเห็นคนอื่นไม่มีเกียรติคุณก็ไม่มีเกียรติผมก็ไม่ให้เกียรตินั้นผมให้เกียรติดอเด็กทันทีผมไม่กลัวแค่นี้ผมไหว้เคารพแต่ถ้าตราบใดที่ทำงี่เง่าผมก็ไม่ไหว้ไม่หวัดดีทำไมผมต้องหวัดดีด้วยทำตัวไม่น่านับถือผมก็ไม่เรียกนะแค่นี้เองครับคือมันต้องทำตัวนับถือด้วยอย่าทำเป็นไก่กานะครับแค่นี้ครับทำตัวดีนะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็โอเคนะอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วแต่ทำตัวไม่ดีก็ไม่สมควรผมก็บอกนะอย่าเอาความรุ่นพี่รุ่นน้องมานั่นกันเราทำงานตามหน้าที่กันก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปค้านตะพืชเลยฮะเอามาพดุงความยุติธรรมดีกว่ามาช่วยกันแล้วมาพดุงสังคมให้มันดูดีนะครับยิ่งดังยิ่งสูงยิ่งทำตัวเรียบร้อยอย่าทำตัวเป็นซ่าแล้วค้านนี่ทำตัวเป็นก่างแล้วไปเบรกรุ่นเบรกคนนี้ว่าตัวเองเก่งเหนือใครอย่าทำอย่านะยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งดีนะเรายิ่งมีค่ายิ่งสูงแล้วทำตัวค้านทุกประเด็นค้านนู่นค้านนี่ตุกติกเล็กน้อยมันดูแล้วไม่ดีไม่สง่างามนะครับเราเป็นทนายความนะกฎหมายที่ดีนะยิ่งเป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นคนที่น่าถือต้องทำตัวดีๆทำตัวน่ารักทำตัวคดีต่างๆก็ต้องอย่าไปค้านอย่าอะไรทำตัวตามกฎหมายสู้ตามความยุติธรรมมาช่วยกันมาดูความยุติธรรมกันนะครับอย่ามาค้านนู่นค้านนี่ตุกติกขัดแข้งขัดขาเล่นบอลให้เล่นตามบอลไม่ใช่ขัดแขนขัดขาดึงเสื้อดึงกระชากโกงไม่เอาไม่สง่างามนะครับ ครับเวลาขึ้นศาลจะวินิจฉัยยากไหมครับว่าถามอย่างไรเป็นคำถามนอกประเด็นไม่ยากเช่นแต่เราต้องฝึกคิดผมหลายคดีผมก็ไม่จำเป็นผมก็ไม่ค้านนะนอกเสียจากเขาค้านผมก่อนบางคนค้านผมก่อนค้านทุกประเด็นพอค้านผมทุกประเด็นผู้เอาละผมก็ดูละผมก็จะมามองสมมุติคดีนี้สืบเรื่องคดียักยอกพอคดียักยอกปุ๊บมาถามเรื่องยักยอกรถมาถามเรื่องตึกเรื่องบ้านเรื่องนู่นเรื่องนี้ผมก็ขออนุญาตครับท่านค้านนอกประเด็นผมไม่เกี่ยวกับรถผมทำจริงด้วยผมเห็นว่าไม่ใช่ฮะเพราะว่าถือว่ามันนอกเรื่องมันไม่อยู่ในประเด็นครับท่านก็ต้องเห็นตามเราเพราะว่านอกประเด็นจริงๆแต่ไม่จำเป็นผมก็ไม่ค้านนะแต่นอกจากคนนั้นมันค้านผมก่อนผมก็เอาคืนแค่นั้นเองไม่ยากถ้าเล่นตุกติกกันถนัดผมบอกเลยนะฮะว่าวิชามารผมว่าเต็มผมว่าแม่นนะฮะแม่นเลยนะแม่นเต็มตัวนะอยู่ที่ผมจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ได้เก่งเกินใครนะแต่ผมเขียนตำราเขียนหนังสือผมรู้วิชามารต่างๆผมรู้หมดแต่ผมไม่ทำเราต้องสง่างามนะกฎหมายต้องให้ช่วยกันพดุงความยุติธรรมคนเก่งมาเจอการความยุติธรรมเกิดไม่เอาเปรียบใครแต่อย่าให้ใครเอาเปรียบนะครับสิ่งนั้นนะครับก็อย่านะบางทีมาถามนะผมจะปล่อยนะต้องจะมาขัดแข้งขัดขาผมก่อนเจอกันจะได้เห็นดีกันจะรู้จักทนายเกียงผมก็แสบพอตัวแต่ผมไม่ค้านตะพืชนะผมดูจังหวะถ้าพลาดมาผมแทงไส้ไหลเลยนะครับผมก็พอตัวนะครับอย่าทำผมไม่เคยทำอะไรก่อนชีวิตผมนะใครดีด้วยใครช่วยตอบแทนใครร้ายให้ร้ายเสียให้แมวที่ทำมานะฮะก็ผมก็จะช่วยกันน้องมันก็ทำคดีสู้กันไปไม่สู้เหยียกันชีวิตตั้งแต่ทำคดีมาไม่เคยเหยียบตีนใครไม่เคยรู้กับใครแต่มีข่าวไปเรื่อยรู้คนนั้นรู้คนนี้ไม่มีบางคนบอกผมรู้คนนั้นรู้คนนี้นะแล้วคนนั้นเขาบอกมีข่าวมาเขาบอกซีผมเนี่ยเขาบอกว่าคุณยังศักดิ์รู้คนนั้นรู้คนนี้รู้ฝั่งตรงข้ามหมดผมหัวเราะพอไปเจอศาลไอ้ทนายฝั่งตรงข้ามมาเอ้าแล้วลูกความฝ่ายตรงข้ามมาอ้าวคุณยังศักดิ์คุณผอมลงนี่
หน้าสดชื่นขึ้นแค่เนี้ยผมก็บอกลูกข่าวกระทิบลูกข่าวเห็นไหมถ้าเขามาทักผมว่าดีเขาไม่เคยเจอผมเลยเห็นไหมอย่าไปเชื่อคำพูดใครไม่ว่าต้องพูดใครเขาไม่เคยเจอผมเลยถ้าเจอผมก็จะไม่ทักอย่างนี้นะครับแค่นี้ถึงบางอ้อนะครับอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อสิ่งที่เห็นนะผมไม่มีนะไม่มีเราต้องซื่อสัตย์กับวิชาชีพเรานะครับเราต้องสง่างามครับผมในความที่ผมโชคดีอย่างนะฮะที่ผมเขียนหนังสือเขียนลามาสายไหนกลับสายนั้นทำไมผมเขียนประเด็นนี้ผมเคยทำคดีใหญ่คดีที่ภูเก็ตพังงานะ5 คนต่างสู้คดีกันใหญ่มากทีมละ5 คนสุดท้ายแล้วผมคนเดียวที่ออกมาแล้วลูกความของผมก็เลิกจ้างคนอื่นเขาจะมาจ้างเองจ่ายตังค์เองจ่ายผมเองเหมือนเดิมทุกอย่างสมัยก่อนเยอะนะเมื่อเกือบ20 ปีก่อนนี่เดือนละ 20,000นะค่าเที่ยว 5,000 กินอยู่ฟรีทุกอย่างฟรีหมดเปอร์เซ็นต์ต่างหากผมก็ไปทำกับรุ่นพี่4 คนรุ่นพี่หมดเลยผมก็โชคดีผมเด็กกับเพื่อนผมก็โชคดีทำคดีใหญ่ตรงกันข้ามชนกันมันแล้วผมเป็นคนชอบจำทนายรูปภาพเจอทนายรูปภาพผมเล่นกับรูปภาพเจ๋งจริงมากเดี๋ยวผมเล่นรูปภาพกับทนายถามนี่ผมถามผมมีวิธีแต่ต้องเตรียมการบ้านแค่นี้ผมก็ทำพอสุดท้ายแล้วก็มาเจอกันท้ายเขาก็มีปัญหากันเล็กน้อยผมก็กลับไม่ทำเขาถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำทั้งที่เขาจ้างเหมือนเดิมทุกอย่างผมมาจากทีมท่านอัยการถ้าฟังอยู่ขอโทษด้วยผมบอกว่าผมมาสายในกับสายนั้นท่านครับเขาบอกทำไมคุณยังต้องไปตามผมบอกผมไม่หักหลังใครผมถึงพูดได้ทุกวันนี้สอนหนังสือพูดได้เขียนวิทยากรพูดได้เขียนน้ำลายังพูดอยู่ในหนังสือเล่มแรกพื้นฐานในความรุ่นใหม่ทำไมผมก็ภูมิใจครับที่เราจนปัจจุบันนี้ไม่เคยโกงลูกความไม่เคยรู้กับฝ่ายตรงข้ามไม่มีเหยียบตีนไม่มีนะไม่มีเราทำมีเบอร์เขาถึงรู้ไงเราต้องทำโลโก้ให้เขาเห็นว่าเราจะไม่รู้ซูเอียกับใครแล้วผมก็จะบอกลูกน้องว่าเวลาทำอย่าสนิทกับฝ่ายตรงข้ามอย่าไปรู้กันอย่าไปบอกเขาหรือส่งไลน์หรืออะไรมาเขาเรียกหักหลังวิชาชีพตัวเองไม่ได้ครับบาปกรรมไม่ได้นะไม่ได้ห้ามผมมีเอาเอกสารมาให้ผมนะลูกความเก่าที่ตำรวจ2 คนมาให้ผมสุดท้ายผมเปิดดูมีชื่อลูกความเก่าผมไม่ทำเลยทั้งที่ลูกความเก่าคนนั้นก็มีปัญหากับผมอยู่ผมก็ไม่ทำผมไม่ได้โง่แต่ผมเลือกระหว่างเงินกับคนที่มีบุญคุณในอดีตผมเลือกคนมีบุญคุณผมก็ไม่ทำนะแล้วผมก็ไม่ทำวิชาแล้วคดีที่ผมก็ไม่ได้ทำพอสู้มาผมก็ไม่ยุ่งนะครับถ้ามีลูกน้องมาผมให้ลูกน้องไปทำผมก็ไม่ยุ่งเลยไม่เกี่ยวเลยเพราะอะไรไหมผมบอกไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งจริงๆแล้วผมไม่ขย่มต่อแล้วผมก็ไม่บอกชี้ทางไม่รู้กันนะครับเป็นความโชคดีของผมนะเราไม่ทำนะชาวบ้าน100 วันหลังคาเรือนแล้วเรือนฝั่งข้ามบางคนมีรถมีอะไรถอยป้ายแดงผมไม่มีผมไปถ่ายวีดีโอให้ลูกน้องไปไต่สวนของชั่วคราวมาวิ่งมายื่นมาจบถ่ายวีดีโอสุดท้ายคนของผม100 วันหลังคาเรือนปัจจุบันนี้คุยได้ประยมที่บางพีคดีดังหลายคดีชื่อศาลเคหะทุกคนได้บ้านได้ที่ดินได้เงินได้ที่ดินได้เงินไม่เคยมีใครไม่ได้เลยทุกวันนี้ยังพูดได้เรามีความสุขกับการที่ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะเราทำมาเราเบยสุดใจเราช่วยคนดีกว่าได้บุญนะเป็นวิทยาทานเป็นอะไรทุกคนก็มีคดีเขาก็ย้อนกลับมาหาเรา10 กว่าปีก็มาหมดถ้าเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอดตายนะครับเราทำคดีเต็มที่ดุดพี่ดุดน้องเรานะครับแค่นั้นเองเราก็เขาก็จะแนะนำต่อถึงคดีเขาไม่หมดเราก็จะไปต่อคดีเขาไปขยายคดีเขาเราไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ไปเขาเรียกไปแตกคดีอย่าไปทำนะผมจะไม่แตกคดีนอกเสียจากต้องป้องปรามบางคดีต้องให้เขาหยุดเขาจะไม่กล้าแต่เราก็จะไม่แตกคดีจนแค่นี้พอแล้วเขาฟ้องกลับผมยังไม่ให้ฟ้องเบรกไว้ก่อนของคดีเยอะไม่ใช่ว่ากลัวไม่มีงานทำนะแต่ผมก็จะไม่แตกคดีบางคนแตกเยอะแยะหมดยุยงส่งเสริมเขาเป็นความไม่ได้เราต้องพอประมาณดูนะครับบางทีจบได้ผมจบเลยนะผมคุยจบได้ไม่ได้ความดีนะแต่คุยจบได้จบเลยสงสารเขาสู้คดีทั้ง2 ฝั่งพังทั้งคู่ด้วยความเคารพนะ
ผมก็ไม่ได้คนดีมากมายทนายความแดกหมดตูดทั้งคู่สู้กันเพื่ออะไรทำไมไม่คุยกันถ้าฟังอยู่ฟังซะเคลียร์กันคุยผมก็พยายามคุยนะไม่ใช่ว่านานๆสุดท้ายก็ผมไม่อวดตัวเพราะเก่งสุดท้ายก็แพ้ผมเดี๋ยวก็ติดคุกติดตารางกันเป็นแถวเรามาเคลียร์ได้คุยได้ก็ต่างคนต่างเดินก็แบ่งกันหน้าที่ส่วนจบแล้วผมทำคดีใหญ่เคยทำคดี1,000 กว่าล้านลูกความผมได้190 ล้านแต่สามารถเอาได้หมดเลยนะคือคดีบางคดีนะฮะสามารถร้องกำจัดได้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เงินเลยก็มีนะฮะคดีผู้พิการมรดกพวกนี้ต่างๆถ้าตัวเองไปนั่นต่างๆโกงต่างๆเขานั่นสามารถร้องกำจัดได้คุณไม่ได้เงินเลยนะแต่ผมไม่เอา1,000 กว่าล้านผมไม่เอาผมเอาส่วนของผมพอเราพอใจในสิ่งที่เราได้พอแล้วอย่าไปเอาทรัพย์ของใครผมไม่เอานะแล้วบอกลูกความเลยไม่เอาไม่ได้กลัวตายนะแต่ไม่เอาสิ่งที่เราควรได้พอแล้วนะครับเราอย่าไปโลภนะครับโลภถ้าผมโลภป่านนี้ผมไม่มีชีวิตอยู่หรอกเราถอยคนละก้าวแล้วคนที่มีคดีความเป็นกลุ่มเยอะจงคิดพิจารณาดีๆถ้าจบได้จบผมยินดีนะทุกคดีอะไรๆผมพยายามจบมันไม่ได้ถอยนะผมพยายามให้จบกันจบไม่ได้กลัวคดีไม่มีงานทำผมงานผมเยอะแล้วไม่ให้รังเกียจแต่ถ้าจบได้มันก็ดีแฮปปี้เราร่วมกันทำบุญไม่ต้องกลัวไม่มีงานทำหรอกครับถ้าเราเป็นทนายความที่เก่งแล้วเราขนขวายแล้วลูกความเรารักเขาไม่หมดคดีแล้วเขาก็มีคดีเขามาหาคนแนะนำมาให้เราไม่ต้องกลัวแล้วครับเขาก็สำนึกอยู่ถึงเวลาเขาเห็นเรามีบุญคุณกับเขาก็หางานมาให้แต่งานมาให้ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่ากะจะไม่มีงานทำนะครับบางคนกลัวตกงานไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องไปหางานไม่ต้องไปพิมพ์โอ้หางานในโซเชียลมารับจ้างปรึกษาฟรีไม่ต้องนะครับฟรีได้ผมฟรีเลยทำให้การคดีรถคดีบ้านคดีมาใครพอใจมาเข้ามาอินบ็อกซ์ผมให้ฟรีเลยทำให้การต่างๆพิมพ์ให้ฟรีเลยมาเอาไปเลยแล้วถ่ายให้พิมพ์เองยื่นเองได้ไม่ต้องใช้ทนายความนะครับไม่ได้อวดเก่งอะไรแต่บางทีไม่จำเป็นต้องหางานแล้วถ้าเก่งจริงฝีมือจริงเอาใจเขาใส่ใจเราจริงช่วยเหลือคนจริงบุญกุศลมันจะส่งแล้วงานจะวิ่งมาเองไม่ต้องกลัวผมว่าความไม่คุยนะข้ามชาติเป็นปีไม่หยุดแล้วบางคนน้อยอกน้อยใจคดีนัดพร้อมนั้นอะไรผมไม่ได้ไปบางคนมาน้อยอกน้อยใจผมต่างๆนะไม่ต้องน้อยใจผมนอกจากคดีไปสืบจริงๆนอกนั้นผมให้ลูกน้องแล้วผมจะจ้างลูกน้องไปเพื่ออะไรคดีบางคดีลูกน้องผมก็เก่งผมพยายามดันลูกน้องบางคนไม่ขึ้นมาใหม่ไม่ขึ้นผมไม่ต้องขึ้นชีวิตผมมันเกิดมาผมอยากได้ลูกพี่อย่างผมเลยว่าความหนังอยากจะขึ้นอยากจะว่าไอ้นี่ดันขึ้นไม่อยากขึ้นแปลกลุยเลยนะครับลุยแล้วเมื่อไหร่จะเก่งฝึกเลยนะฮะแล้วบางคนก็เก่งพัฒนาขึ้นผมเก่งผมไม่ต้องเหนื่อยอ่ะถึงเวลาเขาเก่งผมก็ช่วยกันมาก็เงินได้มาก็แบ่งกันไปกินให้อิ่มไม่ได้อิ่มคนเดียวแล้วคนอื่นแห้งหมดไม่เอาเราอิ่มต้องอิ่มด้วยกันนะครับรวยด้วยกันมีความสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไม่อิจฉาริษยากันมีความรู้ให้หมดเลยวิทยาทานเอาได้ไหมล่ะเอาได้เอาไปเลยเอาให้หมดให้นะครับผมเขียนตำราแต่2545ไม่ได้อวดเก่งแต่ผมให้เป็นวิทยาทานผมเปิดหมดละให้หมดละเพราะผมไม่รู้จะตายเมื่อไหร่นอนไปผมอาจจะไม่ตายก็ไม่ตื่นก็ได้ผมไม่ได้แช่งตัวเองนะหลายคนก็ตายไปหลายคนเพื่อนผมตายเยอะหลายคนนอนไม่ตื่นก็มีผมอาจจะไม่ตื่นคืนนี้ก็ได้ไม่ได้แช่งแต่ไม่แน่ตายหรือไม่ตายผมก็ไม่ได้กลัวความตายเพราะถือว่าเราธรรมดาตายมันก็ธรรมดาปกติไม่ยึดติดอะไรนะครับก็อยากจะฝากไว้แค่นี้เองครับเราทำเนี่ยอยู่ให้คนคิดถึงตายให้คนคิดถึงนะครับเราก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะชีวิตก็สบายมีความสุขนะครับก็มีทุกข์บ้างสลับกันธรรมดาปกติคนนะฮะจะเอาอะไรมากกว่าชีวิตนะครับอย่าไปยึดติดคนอื่นเข้าใจผิดเราไม่เป็นไรวันนี้เข้าใจผิดวันหน้าเข้าใจถูกก็ได้ผมปกติคนทั่วไปเข้าใจผิดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าแฟนเก่าไม่ว่าลูกน้องหรืออะไรเข้าใจไม่เป็นไรวันนี้เข้าใจผิดวันหน้าเข้าใจถูกก็ได้บางท่านอัยการ10 กว่าปีที่ผ่านมาเข้าใจผมผิดก็มีผมเคยไปวันก่อนไปคุยเขาบอกว่ามีผมคนเดียวที่ไม่โกงเขาลูกความบอกเขาเพิ่งมาบอก10 ปียังไม่สาย
และที่ผ่านมาเขาเข้าใจผิดเขาพูดด่าว่าเยอะแยะหมดไม่เป็นไรฮะเราไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเราไม่เป็นอย่างที่เขาว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยเขานะครับเราสบายใจมีความสุขพอแล้วเราถือว่าเราทำดีสุดความสามารถแล้วเอาใจเขาใส่ใจเราไม่เอาเปรียบใครแค่นี้ทำยังไงก็ได้ให้ความยุติธรรมเกิดต้องอ่านหนังสือด้วยเราเป็นนักกฎหมายในความต้องอ่านหนังสือใหม่กฎหมายใหม่ต้องไขว่รู้ด้วยไม่ใช่เอาความรู้เดิมๆแล้วความรู้เดิมๆมันไม่มีที่เรียนอยู่อดีตมันก็ไม่มีปัจจุบันนี้ไม่มีเลยแล้วมันจะไปให้ความรู้เขาได้ไงเอาเงินกระเป๋าเขามาใส่กระเป๋าเราต้องเก่งกว่าเขาถ้าเขาทำเองได้เขาก็ทำแล้วเขาให้ตังค์เราเพื่ออะไรเราไม่ได้พ่อไม่ได้แม่เขาไม่ได้ลูกเขาใช่ไหมเงินกระเป๋าเขามาให้กระเป๋าเขาต้องพอใจในสิ่งที่เราทำงานให้เขานะครับพึ่งคนอื่นชื่นใจบางครั้งไม่เหมือนเราพึ่งตนเองผลทวีพึ่งคนอื่นเพราะเราทำความดีผมจะบอกอัตถิอนันโนนาโถตนไม่ได้พึ่งแห่งตนนะครับแต่ถ้าเราช่วยคนไว้คนนั้นไม่ช่วยเราไม่ต้องไปบอกเขานี้ละคุณอกตัญญูไม่ต้องไปพูดเพราะเรื่องของเขาเราช่วยคนนี้ไม่ตอบแทนเราไม่เป็นไรแล้ววันหนึ่งคนอื่นมาช่วยเหลือเราเขาเรียกบุญกุศลส่งเชื่อผมช่วยคนนั้นช่วยนี้ไม่เคยหวังไม่เคยปลูกผลไม้ต้นเดียวแล้วยืนรอปลูกให้ปุ๋ยแล้วปลูกอยู่งั้นไม่เคยทำความดีทำไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ทำไปเหมือนปลูกต้นผลไม้ทำไปเรื่อยๆปลูกเรื่อยวันหนึ่งได้กินไม่ได้กินช่างมันทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็มีความสุขกับงานไม่ต้องไปรอคอยไว้เฝ้าคนนี้เฝ้าคนนั้นช่วยคนนั้นช่วยนี่ไม่ต้องไปจำเราช่วยใครไม่ต้องไปจำแต่เราจงจำที่คนที่ช่วยเราเขามีโอกาสตอบแทนเขาบุญคุณเขาจำใส่ขอโทษด้วยพูดไม่หยาบจำใส่กระโหลกไว้เลยว่าใครช่วยเราตอบแทนเขาไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสถ้าเขาล่วงรุ่นต่างๆเราก็ช่วยบ้างนิดหน่อยช่วยตามอัตภาพของเราช่วยพอมีกำลังช่วยได้นะครับถ้าไม่ช่วยเขายามตกจะช่วยเขาตอนไหนตอนเขารวยแล้วพร้อมแล้วไปช่วยเขาตอนเขาไม่มีตอนเขาจนเราก็ช่วยอย่าไปพูดจาให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจให้เขาคนจนเขาจำแม่นนะคนที่ทุกข์เขาจะจำแม่นคนที่ช่วยเขาพอประมาณหยิบยื่นเขาช่วยเขาแม้กระทั่งคำพูดดีๆหวานๆหรือคำพูดดีๆให้เขาปลโลมเขายังดีหรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยยังดีกว่าไม่ต้องไปทำลายด้วยคำพูดเขาแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลนิดหน่อยพอแล้วนะช่วยพอประมาณช่วยพอต่างๆพอที่ช่วยไหวอย่าไปเตี้ยอุ้มค่อมนะพอประมาณนะสิ่งที่ให้ได้ก็ให้ต่างๆนะแล้วก็มีความสุขกับการทำงานไม่ต้องไปยึดติดมันนะฮะไม่ต้องไปยึดติดบางคนก็ไปฝังจำในทุกเรื่องเก่าๆไปจำทำไมไม่ต้องไปจำอันไหนที่ทุกไม่ต้องไปจำดีลิทเลยทำไงสุขภาพแข็งแรงอย่าไปกินน้ำเปล่าเยอะๆกินน้ำเปล่าพอประมาณกินสักลิตรวันละลิตร2 ลิตรกินน้ำเลยน้ำเปล่าแล้วก็กินข้าวน้อยๆบางทีผมทำไมผมไม่อ้วนเลยคุณแม่ผมก็เขาหัวเราะขำเมื่อวานเขาบอกว่าพอเห็นผมกินเก่งผมกินวันละ5-6 มื้อเดี๋ยวคุณแม่กินแล้วผมก็ไปกินเล่นสนุกขำๆเขาหัวเราะทำไมเขาบอกทำไมเองไม่อ้วนเลยวะก็ผมไม่อ้วนไง ผมกินถี่จริงไม่อ้วนผมกินเป็นต้องรู้หลักการกินด้วยกินข้าวน้อยๆคนก็รู้กินข้าวน้อยแล้วกลับเยอะๆแล้วก็กินผักผลไม้มันต้องรู้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณโปร่งใสนะครับสวัสดีบุญรัตน์นะครับบุญรัตน์สวัสดีครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับแล้วโปรดติดตามเพจทนายเกรียงศักดิ์ด้วยนะครับแล้วสงสัยอะไรพรุ่งนี้20 ทุ่มพิมพ์นะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะช่วงทุกคำถามมีคำตอบพิมพ์ได้เลยอยากสงสัยอะไรพิมพ์ไม่ได้เลยนะครับแล้วผมจะตอบไขปัญหากฎหมายให้ไม่ได้เก่งครับพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับสวัสดีครับคุณเหวียงนะสวัสดีครับลีโอสวัสดีครับก็เข้าไปกดในเพจทนายเกรียงศักดิ์ด้วยนะครับเผื่อวันหนึ่งผมไม่ได้กดเพจทนายเกรียงศักดิ์นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย3 แชร์หน้าเฟซ3 แชร์ลงกลุ่มนะฮะถ้าสงสัยอะไรก็เข้ามาอินบ็อกซ์ในเฟซหรือเข้ามาในไลน์08331374ตัวนะครับหรือเข้าโทรถามผมได้เลยถ้าผมว่างผมรับถ้าผมติดว่าความติดอะไรผมโทรกลับนะครับก็ช่วยได้ก็ช่วยนะแต่ผมมีข้อแม้อยู่ว่าผมจะเป็นคนพูดไม่นานผมจะพูดฟันธงโชะเลยจะเป็นคนผมเป็นคนที่คุยไม่ค่อยเยอะคุยเงี้ยเก่งแต่ผมจะคุยไม่ค่อยเยอะคุยเนื้อ
กฎหมายไม่คุยเนื้อต้องคุยเนื้อครับเราเข้ามาคุยถ้าเย็นๆหรือมานัดกันมาเข้ามาคุยเข้ามาถามไม่เสียตังค์ฟรีไม่มีชั่วโมงละ5,000ชั่วโมง3,000ชั่วโมง2,000ไม่มีบางทีผมติดไว้ชั่วโมง2,000หลอกๆไม่มีฮะบางคนถอดไหว้พระเอาพ่อปิยมหาราชเป็นองค์ยังไม่ใช่ไม่ต้องผมไม่เอาปรึกษาฟรีแต่ผมกันคนคุยนานผมได้เขียนขู่ไว้ชั่วโมง2,000แต่บางที่5,000บางที่10,000บางที่15,000เขาเป็นชั่วโมงนะกฎหมายต่างประเทศในไทยก็มีนะฮะมีนะนักกฎหมายที่เก่งๆท็อป 10ผมก็อยู่ในท็อป 10นะแต่ผมฟรีผมถือว่าตัวเฉลี่ยเป็นวิทยาทานฟรีจริงเป็นวิทยากรส่วนต่างๆก็ฟรีหมดนะฮะผมช่วยได้ก็ช่วยเลยเขียนกฎหมายเขียนอะไรคนเสียก็เป็นล้านต่างๆแต่ผมเขียนให้ฟรีช่วยได้ช่วยสมาคมต่างๆผมช่วยเลยนะครับก็ผมมีน้องๆที่เก่งผมมีลูกน้องที่เก่งน้องชายที่เก่งน้องป๊อปน้องคือสุวัสดิ์แล้วมีน้องลูกน้องเก่งนะฮะหลายๆคนนะเก่งนะฮะแล้วก็มีทีมงานที่เข้มแข็งนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะไม่อิจฉาริษยากันผมจะพูดอยู่เสมอว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวัฒนาแข่งไม่ได้เราเดินตามสายงานดีกว่าแล้วก็รวยได้กันมีความสุขแล้วช่วยกันทำไงแล้วช่วยกันหาเงินแล้วช่วยกันวางแผนกันแล้วชนะคดีเราแบ่งเงินกันดีกว่าคนอย่างผมไม่มีกินคนเดียวกินแล้วแบ่งกันไม่มีปรุงกลางคนเดียวไม่มีนะสวัสดีครับนายมงคลพลเยี่ยมนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฮะ3แชร์หน้าเฟซ3แชร์ลงกลุ่มนะครับก็นิดนึงผมอาจจะพูดจาให้หน้ารำคาญอาจจะพูดจาแล้วไม่หวานอาจจะพูดจาแล้วดูแบบผมเป็นคนกวนๆเงี้ยไม่มีอะไรฮะชีวิตผมก็คุยกวนๆเงี้ยเจอต่อหน้าก็คุยเล่นๆผมเป็นคนเข้าผู้ใหญ่ใหม่ๆเห็นก็ไม่ค่อยรักไม่ค่อยเมตตาเพราะผมเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยดีพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนกวนๆแต่ถ้าอยู่นานไปผมมีความจริงใจเต็มร้อยนะดูความจริงใจผมสิเห็นไหมนี่คือความจริงใจของผมนะครับหัวใจให้เลยนะครับจริงใจนะครับเราก็แต่อาจจะพูดจาไม่เพราะไม่หวานแค่นี้นะครับเพราะผมเป็นคนที่คุยสบายๆนะฮะเราไม่ค่อยซีเรียสอะไรแต่ความเป็นใจให้เลยนะให้ใจนะไม่ว่าพี่น้องต่างๆเพื่อนฝูงญาติเต็มที่นะใครจะเอาเปรียบอะไรก็เรื่องของเขาเราไม่ต้องไปสนใจนะเราสบายๆนะใครคิดร้ายใครมาก็เรื่องของเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับถามว่าขณะที่ผมพูดมีความสุขกินมีความสุขแล้วคนที่ด่าผมนินทาผมต่างๆใครทุกข์เขาทุกข์ผมไม่ทุกข์นะฮะผมมีความสุขแล้วผมไม่เคยคิดกับแข่งกับใครผมแข่งกับตัวเองเราทำยังไงก็ได้ครับให้คนมีคุณภาพทำยังไงก็ได้นะครับ แข่งกับเวลาแต่อย่าไปซีเรียสมันอย่าไปเหนื่อยบางคนมีความทุกข์มาคุยกับผมต่างๆผมก็บอกว่าพี่ไม่ต้องทุกข์หรอกพี่มีกฎหมายพี่เอามาให้ผมทำแล้วพี่ไม่ต้องคิดถึงแล้วจบไปเครียดเพื่ออะไรคนเราอยู่ถึง100 ปีอยู่ไม่ถึงแล้วครับทำไงให้มีความสุขสบายปล่อยนะครับต้องปล่อยวางให้เป็นอย่าไปตึงมากไปเนี่ยเครียดมากไปก็เหนื่อยนะครับเราก็จะไม่จนและย่ำยีมีก็อิจฉานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ3แชร์หน้าเฟซ3แชร์ลงกลุ่มนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้พบกันนะฮะสวัสดีครับ